อยรถบ้านค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีสำหรับวันนี้นะคะแก้วมีรถเก่งขนาดใหญ่บอกเลยว่าถ้าใครกำลังหารุ่นนี้นะคะคันนี้มีคันเดียวที่บอยรถบ้านเท่านั้นนะคะแล้วก็มาในสีดำดูดุดันมากๆวันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Honda Accord 2.0 EL ปี 2017 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่มาในตัวถังสีดำแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากๆแล้วก็เป็นโฉม Minor Change ปี 2017 ด้วยค่ะค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะอยู่ที่ 835,000 บาทค่ะใครกำลังมองหาอยู่นะคะตอนนี้บอยรถบ้านรับเข้ามาเรียบร้อยแล้วสามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะในตัวของเจ้าคันนี้นะคะด้านหน้าบอกเลยว่ามาแบบหรูหราแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยจะตัดสีโครเมียมมานะคะพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED มี Daytime Running Light พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าแก้วยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะคะเพียงแค่ล้างแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนชมกันเท่านั้นถ้าในกล้องนะคะมีรอยขนแมวหรือว่ามีรอยสะเก็ดหินต่างๆต้องบอกไว้เลยว่าตามการใช้งานของเจ้าของเดิมเลยแต่บอยรถบ้านนะคะทำการเก็บงานให้แน่นอนค่ะในส่วนของด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะจะมาในล้อแม็กนะคะสีทูโทนเป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทาเข้มหน่อยนะคะขนาด 18 นิ้วเลยค่ะแล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่บริเวณกระจกมองข้างนะคะค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยกระจกมองข้างก็เป็นกระจกมองข้างเป่าไฟฟ้าค่ะสำหรับด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะบอกได้เลยว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยด้านข้างเนี่ยเส้นสายของเขานะคะดูหรูหราเลยด้านบนนะคะมีการใส่กันศาสตร์มาให้เราเรียบร้อยเลยค่ะมือจับประตูสีโครเมียมนะคะแล้วก็กุญแจเนี่ยสามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยค่ะด้านหลังนะคะไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED แล้วก็บริเวณมือจับเปิดประตูท้ายเนี่ยนะคะจะตัดสีโครเมียมมาแบบนี้เลยฟังก์ชันด้านหลังที่มีมาให้นะคะก็คือมีกล้องมองหลังมาให้เรานั่นเองค่ะอยากจะบอกว่าสำหรับด้านหลังเจ้าคันนี้เนี่ยมีความหรูหรามากๆด้วยนะคะบริเวณกันชนด้านล่างนะคะเขามีการตัดสีโครเมียมคาดยาวมาแบบนี้เลยค่ะบอกเลยนะคะคันนี้ไม่ว่าจะขับอยู่ด้านหน้าหรือว่าขับอยู่ด้านหลังนะคะรถคันนี้เนี่ยสวยหรูดูพรีเมียมทุกจุดเลยใครที่ชอบเจ้าคันนี้นะคะแก้วอยากให้เข้ามาก่อนเลยเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีคันเดียวที่บอยรถบ้านเท่านั้นนะคะแล้วก็มีในสีดำแบบนี้ด้วยนะคะหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มาที่บอยรถบ้านค่ะด้านนอกสวยงามขนาดนี้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูภายในกันบ้างว่าออปชันฟังก์ชันมีอะไรมาให้เราบ้างแล้วก็สภาพภายในรถเนี่ยเจ้าของเดิมใช้งานมามากน้อยขนาดไหนตามไปเลยค่ะตอนนี้เราก็อยู่ใน Accord คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะบริเวณด้านหน้าคอนโซลเนี่ยจะมาในสีดำเปียโนแบ็คเลยซึ่งค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะเพราะว่าสำหรับคอนโซลด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะอยู่บริเวณตรงกลางของเขาเลยแสดงอัตรากินน้ำมันนะคะทิป A ทิป B บริเวณนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ยังสามารถที่จะกดควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้ด้วยค่ะแต่ว่าด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอระบบเครื่องเสียงระบบให้ความบันเทิงของเรานั่นเองค่ะซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อ CD FM AM Bluetooth USB HDMI เชื่อมต่อได้เลยและสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะรับสายวางสายได้ด้วยเพราะว่าพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะมีปุ่มควบคุมต่างๆนะคะอยู่บนพวงมาลัยเลยแล้วเขาก็มีครูซคอนโทรลมาให้เราด้วยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะหลายๆคนน่าจะชอบกันเลยเพราะว่าแอร์ของเขานะคะเป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกอิสระอุณหภูมิซ้ายขวาเลยนะคะเราสามารถกดได้เลยค่ะตอนนี้อุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น22ฝั่งด้านคนขับจะเป็น20นะคะตัวเลขก็จะโชว์บริเวณจอดิจิตอลด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะสะดวกสบายมากๆค่ะในตัวของเจ้าคันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะแล้วก็ฟังก์ชันที่เจ้าคันนี้มีมาให้นะคะในตัวของ Accord เลยก็คือม่านหลังนั่นเองค่ะซึ่งเราสามารถกดนะคะใช้งานได้ปกติเลยที่สำคัญนะคะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยค่ะสะดวกมากๆนะคะค่อนข้างใช้งานมาน้อยเลยเพราะว่าพลาสติกบริเวณม่านของเราเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
สำหรับเจ้าคันนี้นะคะบริเวณด้านหน้าเขาตกแต่งมาด้วยลายไม้เพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้เป็นอย่างดีเหมือนรถผู้บริหารเลยค่ะซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะบอกว่าสวยมากๆนะคะเขาก็ตกแต่งโคเวอร์กับด้านข้างนะคะที่เป็นแผงประตูด้วยความพิเศษพรีเมียมของเจ้าตัวนี้ยังไม่หมดนะคะเพราะว่าเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะแล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยเราสามารถปรับให้ได้ด้วยเพราะว่าเขามีปุ่มปรับเบาะนะคะอยู่บริเวณด้านข้างนี้ค่ะใครที่เป็นผู้ขับขี่นะคะก็สามารถปรับให้คนที่นั่งด้านข้างได้เลยแล้วก็สำหรับเบาะผู้ขับขี่นะคะเขามี Memory Seat นะคะอยู่บริเวณแผงประตูด้วยเราสามารถเซตตำแหน่งบันทึกที่นั่งผู้ขับขี่ได้เลยถึง2ตำแหน่งค่ะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะขับคันนี้ก็สามารถกดตั้งค่าได้เลยว่าอาจจะเป็นคุณพ่อนะคะอยู่ที่เบอร์1แล้วก็คุณแม่อยู่ที่เบอร์2นะคะเมื่อเราเข้ามานั่งเนี่ยกดตรงนี้นะคะเบาะก็จะเซตให้อัตโนมัติสะดวกมากๆค่ะเพิ่มเติมนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ที่แก้วบอกไปว่าเขามีกล้องหลังมาให้ด้วยเมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะการแสดงผลเนี่ยจะอยู่บริเวณจอด้านบนนะคะแต่เราสามารถปรับมุมมองของกล้องมองหลังได้เลยที่จอด้านล่างของเรานั่นเองค่ะซึ่งมีมาให้ถึง3มุมมองด้วยกันนะคะสามารถกดใช้งานได้ปกติเลยค่ะตอนนี้แก้วก็อยู่ในห้องผู้โดยสารด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะให้ทุกคนดูมากว่ามันกว้างมากๆเลยบริเวณเล็กรูมนะคะแล้วก็เฮดรูมของแก้วนี่ก็คือสบายๆเลยค่ะใครที่ตัวใหญ่กว่าแก้วหน่อยนะคะสามารถนั่งด้านหลังได้แบบสบายมากๆและที่สำคัญด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆถ้าสมมติว่าเราจะช้อปปิ้งนะคะของถุงเครื่องช้อปปิ้งของเราต่างๆเนี่ยเราสามารถวางด้านล่างก็ได้เลยหรือว่าถ้าลูกค้านะคะไปกับเจ้าคันนี้แล้วก็ฝนตกด้านนอกนะคะเราจะหยิบสัมภาระหยิบล่มจากทางห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเราสามารถเปิดนะคะบริเวณนี้เพื่อที่จะเอื้อมไปหยิบของได้เลยค่ะสะดวกสบายมากๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่พักแขนที่เราเปิดออกมานั่นเองค่ะในที่พักแขนนะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้เรา2ช่องตรงนี้เลยถ้าเราไม่ใช้นะคะเราก็พับเก็บได้แล้วแก้วจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยนั่ง3คนได้แบบสบายๆเลยค่ะถ้าเราไม่ได้เปิดที่พักแขนมาใช้นะคะตัวแค่แก้วเนี่ยสบายมากๆเพราะว่าด้านหลังของเขากว้างมากๆเลยฟังก์ชันด้านหลังที่เขามีมาให้อีกนะคะก็คือม่านด้านข้างนั่นเองค่ะเมื่อกี้เรากดม่านด้านหลังให้ดูไปแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นม่านด้านข้างที่บังแดดแบบนี้ค่ะซึ่งมีอยู่บริเวณกระจกหลังนะคะทั้ง2ฝั่งเลยค่ะสะดวกมากๆแล้วก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยในส่วนของด้านหลังที่มีมาให้อีกมีแอร์หลังมาให้เราด้วยค่ะอยู่บริเวณคอนโซลกลางนะคะบริเวณนี้เลยแล้วเราก็สามารถปรับระดับแรงลมเองได้ด้วยนะคะในบริเวณนี้บอกเลยว่าถึงแม้จะนั่งด้านหลังนะคะก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพราะว่าเขามีฟังก์ชันเสริมมาให้นั่นเองค่ะเพิ่มเติมในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วก็ยังมี ISOFIX นะคะจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กมาด้วยหลายๆคนนะคะที่เลือกใช้เจ้าคันนี้เนี่ยเพราะว่ารถของเขาค่อนข้างกว้างแล้วก็อาจจะเป็นรถครอบครัวอีก1คันนะคะมีทารกมีเด็กเล็กตรงนี้สามารถซัพพอร์ตได้เลยค่ะและยังทำงานควบคู่กับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD อีกด้วยในส่วนของถุงลมนิรภัยคันนี้ก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ครบคันเลยค่ะก่อนจากกันไปนะคะเน้นกันอีกทีสำหรับ Honda Accord 2.0 EL ปี 2017 ตัว Minor Change คันนี้นะคะค่าตัวของเขาอยู่ที่ 835,000 บาทค่ะลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถเข้ามาลองรถทดลองขับได้ก่อนที่จะจองและออกรถเลยสามารถพาเพื่อนพาญาติหรือว่าพาช่างที่มีความรู้มาดูรถได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกแก้วต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ